พรรคตัวเองน้องๆสามารถมาแจ้งผู้พี่ๆได้เลยนะคะเพราะผู้พี่ๆอยากให้การเลือกตั้งนายกนักเรียนครั้งนี้ได้นายกนักเรียนที่ดีที่สุดเพื่อมาดูแลโรงเรียนของเราให้เป็นไปตามกฎระเบียบครับอย่าลืมนะคะเรามีนัดกันวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2561 ตั้งแต่เวลา 8:30 นาทีถึง 15:30 นาทีณอาคารโดมบัวชมพูแห่งนี้ค่ะน้องๆอยากฟังพักไหนก่อนดีคะสวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงกนิษฐา สุกรัศมี เบอร์ 2 พักลูกอนุบาล มีความรู้คู่คุณธรรม ผู้นำวิชาการสืบสานความเป็นไทย ใส่ใจโภชนาการดำเนินงานตามหลักพอเพียงโปรดเลือกเบอร์ 2 พักลูกอนุบาลนะคะนโยบาย 1. ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีวินัยในการรับประทานอาหารกลางวันตามนโยบาย 4 ไม่ 2. ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนรักษาความสะอาดภายในห้องเรียนและโรงเรียน 3. ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีนิสัยรักการอ่าน 4. ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีคุณธรรมจริยธรรม 5. ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีสมรรถภาพทางร่างกายที่ดี 6. ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนอย่าลืมเลือกเบอร์ 2 พักลูกอนุบาลนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะหนูเด็กหญิงอัชริยาอยู่สำลีเบอร์ 1 พรรคบัวชมพู 2018 วิชาการเลิศล้ำคุณธรรมนำจิตใจปลูกฝังระเบียบวินัยสืบสานค่านิยมเด็กไทยใส่ใจโภชนาการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโปรดเลือกเบอร์ 1 พรรคบัวชมพู 2018 นะคะนโยบาย 1. ส่งเสริมให้นักเรียนตัดผมสั้น 2. ส่งเสริมและเปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน 3. ส่งเสริมให้นักเรียนมีระเบียบวินัย 4. ส่งเสริมให้นักเรียนรักษาความสะอาดในห้องเรียนและบริเวณโรงเรียน 5. ส่งเสริมให้นักเรียนรับประทานอาหารกลางวันแบบ 4 ไม่ 6. ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมของโรงเรียนอย่าลืมนะคะโปรดเลือกเบอร์ 1 พรรคบัวชมพู 2018 นะคะวันที่ 5 มิถุนายนนี้เรามีนัดกันณอาคารโดมบัวชมพูตั้งแต่เวลา 8:30 นาทีถึง 15:30 นาทีอย่าลืมนะคะโปรดเลือกเบอร์ 1 พรรคบัวชมพู